วัสดีครับ อยู่กับผมน้องใหม่นะครับ วันนี้มากินข้าวกันนะครับนี่มีต้มยำครับต้มยำรวมมิตรทะเลนี่ครับร้อนนี่ครับผัดผักหมูสามชั้นนะครับน้ำพริกกะปิอร่อยครับอร่อยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องน้องใหม่นะครับผมกุ้งครับกุ้ง
คลิปนี้ก็ไปกันก่อนนะครับ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมน้องใหม่ครับช่องน้องใหม่ฝากติดตามด้วยนะครับเพิ่งมาหัดถ่ายใหม่นะครับ ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ